ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับก็มาเป็นแบบเนี่ยขวัญใจแม่บ้าน ขวัญใจพ่อบ้านที่ไม่ได้มีความสามารถในการที่จะแบบทำอาหารได้แบบอย่างเขาเรียกวิลิสมาลาหรือว่าดั้งเดิมซะเลยทีเดียวนะถือซะว่าเป็นครัวที่เป็นเพื่อนคุณสำหรับการทำครัวแบบประยุกต์นะครับกับอุปกรณ์ที่เรามีจากวิธีการที่มันดูง่ายทั้งหลายแหล่นะฮะวันนี้จะมาเป็นแบบเมนูง่ายสุดๆเลยก็คือแซนด์วิชนะฮะเป็นแซนด์วิชนะครับปกติแล้วแซนด์วิชเนี่ยถ้าเราทานแค่เฉพาะขนมปังแล้วก็เนยหรือแยมนะครับคุณค่าทางอาหารค่อนข้างน้อยแต่ถ้าเราทำเป็นแซนด์วิชนะครับมีผักนะครับมีไข่แล้วก็มีเนื้ออกไก่นะก็จะเพิ่มโปรตีนเข้าไปซึ่งเหมาะมากสำหรับมื้อเช้าหรือใครจะทานเป็นมื้อเย็นซึ่งจะเป็นอาหารค่อนข้างเบานะฮะก็เหมาะมากๆแล้วก็คนอายุอย่างเราเนี่ยฮะมื้อเย็นไม่ต้องหนักหรอกครับเอาเบาๆแบบนี้แหละมาแซนด์วิชลองลุยกันดูครับเตรียมนะครับก่อนที่จะไปทำแซนด์วิชกันเนี่ยฮะเราก็จะเตรียมเราจะมีไข่นะครับไข่2 ใบแบบได้เยอะมากเลยอ่ะอันเนี้ยบอกเลยกินแบบเหลือจากแซนด์วิชก็ยังสามารถที่จะกินได้อีกเปล่าๆเลยก็ได้ ชอบไข่คนที่ชอบกินเตรียมไข่2 ใบครับใส่นมซึ่งจะใช้เป็นนมเขาเรียกนมข้นจืดก็ได้หรือว่าจะเป็นนมแบบเขาเรียก UHT นะครับส่วนผสมที่เราจะใช้วันนี้เป็นซอสพริกไทยดำใส่ลงไปอุ้ยน่ากินแทนแล้วละปกติแล้วก็บางคนก็จะใส่เกลือนะครับแล้วก็ใส่พริกไทยดำเพราะฉะนั้นซอสนี้เหมาะมากเลยเอาทีนี้เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่เราก็ใช้อันนี้เลยเหมือนกันเนื้ออกไก่ล้วนนะโอ้ยมือเหอะเพราะว่าไม่ถนัดแล้วเวลาทำอาหารนี่ถ้ามันไม่ใช้มือนี่มันไม่ถนัดจริงๆนะเฮ้สิงขยำครับผม โอเคทีนี้ไก่นะครับทอดครับไปเตรียมตัวทอดกันเหรอจำเลยใช่ไหมนี้เราจะทำไข่คนนะครับเราก็ใช้เป็นไฟอ่อนนะเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงไปไข่คนไหม้ครับแล้วก็จะคนไปเรื่อยๆครับเห็นไหมก็เราก็คนไปจนกระทั่งไข่จับตัวเป็นก้อนนะครับไม่เหลือน้ำแล้วเราก็โอเคเลยพอแล้วเนี่ยโอเคครับโอเคเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับเราจะตัดแตงกวาให้เป็นแผ่นบางๆก่อนนะแตงกวานี่อร่อยมากนะเวลาใส่ในแซนด์วิชครับจริงๆถ้าใครมีเครื่องสไลด์นี่ก็จะง่ายกว่านี้มาเราเริ่มต้นโดยการเอาแผ่นขนมปังนี่ปิ้งแบบพอให้มันกรอบๆนะครับ1การปิ้งคือการฆ่าเชื้อนะครับการปิ้งเล็กน้อยไม่ถึงขนาดไหม้นะครับแค่ปิ้งเล็กน้อยนะครับวางแผ่นชีสนะครับถ้าใครไม่มีชีส
ไม่ต้องสนใจครับไม่จำเป็นครับแต่ว่าถ้าใครมีชีสมีเป็นแหล่งโปรตีนที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับนานๆกินทีนะเก็บไว้นานแล้วนะครับต่อไปพอเราวางชีสเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาแตงกวาวางชั้นหนึ่งนะครับแตงกวาวางชั้นหนึ่งทีนี้เราก็จะเอาซอสมะเขือเทศเนี่ยโรยก่อนชีสเค็มนะครับซอสมะเขือเทศเปรี้ยวนะครับต่อไปเราเอาผักวางผักเป็นผักกาดนะครับผักสลัดนะครับต่อไปมันจะมีเป็นเขาเรียกอะไรเทาเส้นน้ำสลัดของแบบฝรั่งเศสก็ได้ครับนี่โรยแบบนี้อกไก่วางอย่าไหลไปไหนคุณครับอกไก่วางจะหนาๆหน่อยฮะแซนด์วิชของสุกัญญาเนี่ยต่อไปมายองเนสครับโรยมีคนบอกว่าพวกนี้เป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูงใช่มีแคลอรี่สูงนะครับแต่ว่าคาร์โบต่ำเนี่ยใช้ได้แล้วนะฮะโอเคเราลืมอะไรเปล่าเนี่ยโอ้มีไก่แล้วมันต้องมีไข่ด้วยสิครับวางไข่ด้วยโปรตีนล้วนๆรู้ไหมแซนด์วิชที่เขาขายตามร้านอาหารที่เป็นแบบร้านไฮเอ็นหน่อยนะครับ1ก้อนนั้นหนาขนาดนี้นะฮะ100 กว่าบาทเลยนะโอเคเนี่ยจัดจานให้สวยก่อนนะแล้วเดี๋ยวให้ตัวเล็กมากินใช่ไหมใช่แต่ว่าในนี้มีชีสด้วยนะลูกเห็นไหมมีชีสแล้วก็มีอกไก่แล้วก็มีไข่ด้วยเอามาเทสติ้งหมดไปมื้อหนึ่งนะครับซึ่งอร่อยแล้วแน่นเลยครับใครบอกว่าการทานอาหารพวกประเภทแซนด์วิชนี่ไม่อยู่ท้องบอกเลยว่าอยู่ท้องมากๆเหมาะมากนะครับสำหรับในมื้อเย็นนะเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตน้อยแล้วก็มีอุดมไปด้วยผักนะครับแล้วก็มีโปรตีนเวลาที่เรานำพวกอาหารที่เป็นไข่คนถ้าไม่มีไก่ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้แค่ไข่คนอย่างเดียวก็ได้ใส่อันนี้ลงไปสักนิดหนึ่งนะครับเพิ่มความหอมนะเพราะว่าซอสของเขาเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยนะใส่อะไรก็อร่อยบอกตรงๆหอมมากๆวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมเนาะซื้อได้ง่ายๆส่งด้วยหรือใครเป็นร้านค้านะครับติดต่อโดยตรงที่ลิงก์ที่อยู่ข้างใต้นี้เลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะอาหารเสกสรรได้ง่ายๆภายในบ้านไม่ยากเย็นหรอกครับถ้าเราเข้าใจหลักของมันว่าความอร่อยมันอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าศิลปะของการทำอาหารต้องคำนึงถึงกลิ่นนะครับแล้วก็รสชาติแล้วก็สายตาด้วยนะครับถ้าจะจัดจานให้สวยอย่างเดียวแต่รสชาติไม่ได้เรื่องก็ไม่ใช่รสชาติอร่อยแต่ไม่สวยงามทางตาก็ไม่ใช่แต่เด็ดสุดคืออะไรรู้ไหมฮะต้องมีกลิ่นหอมขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ